นิทานปัญญายุทธตอนแก่นแท้กาลครั้งหนึ่งไม่นานนักมีบัณฑิตหนุ่มผู้หนึ่งเขามีความมุ่งมั่นอยากมีความคิดที่แกร่งกล้าจึงหมั่นมาฝึกปรือปัญญายุทธกับนักพรตเฉินกุ้ยเซียงที่บนเขาปัญญายุทธอยู่เป็นประจำวันหนึ่งเขามีเรื่องที่คับข้องใจมาถามเฉินกุ้ยเซียงว่าท่านอาจารย์ข้าน้อยมีเรื่องที่ข้องใจสงสัยอยู่เรื่องหนึ่งอยากให้ท่านโปรดช่วยชี้แนะสักหน่อยเถิดว่าเหตุใดคนเรานั้นจึงต้องดิ้นรนขวนขวายไขว่คว้าอย่างไม่จบสิ้นแต่ก็ยังดูเหมือนว่ายังไม่สามารถเข้าถึงความสุขสมดังที่หมายได้เสียทีเฉินกุ้ยเซียงได้ฟังจึงได้เอ่ยถามกลับมาอย่างใจเย็นว่าแล้วท่านเห็นว่าต้องทำอย่างไรคนเราจึงจะมีความสุขได้อย่างนั้นหรือบัณฑิตหนุ่มได้ฟังก็เอ่ยตอบอย่างมั่นใจว่าคนเราก็ต้องมีทรัพย์สินเงินทองสิ่งของเครื่องใช้มียศตำแหน่งมีหน้ามีตาถูกหรือไม่ครับนั่นหาใช่สิ่งที่คนเราต้องการไม่คนเรานั้นมักแสวงหาในสิ่งที่ไม่ใช่สิ่งที่ตนต้องการอย่างแท้จริงจึงทำให้ต้องขวนขวายไขว่คว้าอย่างไม่จบสิ้นนั่นเองถ้าอย่างนั้นสิ่งที่คนเราต้องการอย่างแท้จริงคืออะไรหรือครับปัญญายุทธนั้นคือหลักแห่งการคิดเพื่อจุดติดปัญญาเมื่อได้คิดอย่างลึกซึ้งจึงเข้าถึงปัญญายุทธท่านจงเก็บหลักคิดข้อนี้ไปลองตรึกตรองดูเถิดท่านจะมองเห็นแก่นแท้ของสรรพสิ่งบัณฑิตหนุ่มรับการบ้านมาด้วยความกระตือรือร้นขอบคุณท่านอาจารย์ที่ชี้แนะแนวทางให้ข้าน้อยนำไปฝึกปรือข้าน้อยจะนำไปตรึกตรองดูเมื่อได้แนวทางแห่งปัญญามาฝึกปรือแล้วบัณฑิตหนุ่มจึงได้ขอตัวลากลับมีชายวัยกลางคนอยู่ผู้หนึ่งเขาเป็นคนที่มุ่งมั่นทำมาหากินอย่างขยันขันแข็งเพื่อสร้างเนื้อสร้างตัวมาตลอดทั้งชีวิตเพื่อหวังว่าสักวันหนึ่งจะต้องประสบความสำเร็จในเป้าหมายสูงสุดที่ตั้งใจไว้แต่ปรากฏว่าแม้เขาจะขยันทำงานมาจนแก่ตัวแล้วแต่ก็ยังไม่ได้มีสิ่งต่างๆดังที่เขาวาดหวังไว้เสียทีทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตของเขานั้นไม่มีความสุขเอาเสียเลยเราอุตส่าห์มุ่งมั่นบากบั่นตรากตรำทำงานสร้างฐานะมาทั้งชีวิตเพื่อหวังจะได้มีทรัพย์สินเงินทองมีบ้านหลังใหญ่มีรถม้าคันงามมีผู้คนนับหน้าถือตาแต่สุดท้ายก็ไปได้เพียงครึ่งกลางจนตอนนี้เราก็คงจะแก่เกินกว่าที่จะดิ้นรนขวนขวายตรากตรำทำงานหนักเหมือนตอนสมัยหนุ่มๆได้อีกต่อไปแล้วหรือว่าชีวิตของเรานี้คงจะไม่มีโอกาสได้มีความสุขเหมือนคนอื่นเขาเสียแล้วเมื่อไรหนอชีวิตเราจะได้สุขสมเหมือนกับคนอื่นเขาเสียทีเขามักจะนำความคับข้องใจของเขามาปรารภกับภรรยาของเขาอยู่บ่อยๆภรรยาของเขาก็ได้แต่พูดปลอบเพื่อให้เขาได้สบายใจท่านพี่ท่านอย่าได้ท้อแท้ใจไปเลยที่เรามีอยู่นี้ก็ดีมากแล้วบ้านเราก็มีรถม้าเราก็มีทรัพย์สินเงินทองของเราก็พอมีพอกินพอใช้อยู่แล้วเพียงแต่ไม่ได้ยิ่งใหญ่อย่างที่ท่านตั้งใจไว้เท่านั้นเราทำได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นเถอะข้าเองก็อยากจะคิดเช่นนั้นเหมือนกันแต่เหตุใดหนอฟ้าดินจึงมิเห็นใจคนที่มีความมุ่งมั่นและเพียรพยายามให้ได้สมหวังบ้างเลยชายคนนั้นเอ่ยออกมาอย่างน้อยเนื้อต่ำใจนานวันเข้าเมื่อภรรยาของเขาเห็นเขาเป็นทุกข์ใจอย่างไม่ทุเลาเบาบางลงเลยจึงได้เอ่ยกับสามีว่าท่านพี่ข้าเคยได้ยินมาว่าบนเขาปัญญายุทธมีนักพรตปริศนาผู้หนึ่งท่านมีปัญญายุทธสูงส่งสามารถไขข้อข้องใจให้กับผู้คนมานักต่อนักบางทีท่านนักพรตอาจจะช่วยให้ความกระจ่างและช่วยชี้แนะได้ว่าเราควรทำอย่างไรต่อไปกันดีจริงหรือถ้าอย่างนั้นข้าว่าข้าน่าจะลองเดินทางไปเขาปัญญายุทธเพื่อไปพบกับท่านนักพรตดูเสียหน่อยแล้วเมื่อคิดได้ดังนั้นรุ่งเช้าชายคนนั้นจึงได้ออกเดินทางจากบ้านไปยังเขาปัญญายุทธโดยพลันเขาได้เดินไปขึ้นรถม้าระหว่างทางก็มีบัณฑิตผู้หนึ่งโบกเรียกรถม้าเพื่อขอร่วมเดินทางไปด้วยรถม้าข้าขอร่วมเดินทางไปด้วยคนได้รีบขึ้นมาเลยครับนายท่านขณะที่รถม้ากำลังเคลื่อนไปอยู่นั้นบัณฑิตหนุ่มได้สังเกตเห็นชายวัยกลางคนมีสีหน้าหม่นหมองยิ่งนักจึงได้เอ่ยถามด้วยความเห็นใจว่าท่านลุงเหตุใดท่านจึงมีสีหน้าดูหม่นหมองเช่นนี้ท่านบัณฑิตข้ามีความทุกข์ใจและกำลังจะขึ้นเขาปัญญายุทธเพื่อไปขอคำชี้แนะจากท่านนักพรตเฉินกุ้ยเซียงอยู่นะสิท่านลุงมีความทุกข์ใจอันใดพอที่จะเล่าให้ข้าฟังได้หรือไม่
ชายวัยกลางคนจึงได้เล่าเรื่องราวของเขาให้บัณฑิตหนุ่มฟัง ตัวของข้านั้นลำบากตรากตรำมาทั้งชีวิตแต่สุดท้ายก็กลับไม่ได้ดังหวังยังไม่มีโอกาสได้ลิ้มรสความสุขสมเหมือนคนอื่นเขาเสียทีเหตุใดหนอฟ้าดินจึงไม่มีความเมตตาต่อผู้ที่มีความมุ่งมั่นและเพียรพยายามให้ได้สมหวังบ้างเลยบัณฑิตหนุ่มได้แต่รับฟังแต่ก็ไม่สามารถที่จะช่วยไขข้อข้องใจอันใดให้กับชายวัยกลางคนผู้นั้นได้แต่เก็บไปครุ่นคิดตลอดทางขณะนั้นรถม้าก็หยุดลงกลางทางคนขับรถม้าได้เข้ามาบอกว่าเมื่อวานนี้มีพายุลูกใหญ่พัดผ่านเข้ามาทำให้ต้นไม้หักโค่นล้มระเนระนาดขวางทางเต็มไปหมดทางการกำลังเร่งสะสางเส้นทางอยู่ก็ไม่รู้ว่าจะเสร็จเร็วหรือเปล่าข้าว่าคงต้องหยุดรอดูสถานการณ์อีกสักพักหากดูท่าจะไม่เสร็จก็คงต้องยกเลิกการเดินทางในวันนี้ทั้งหมดจึงตัดสินใจรออยู่ที่นั่นวันนี้เป็นวันที่ท้องฟ้าโปร่งแดดแรงมากบัณฑิตหนุ่มจึงได้เอ่ยกับชายวัยกลางคนว่าข้าว่าเราน่าจะไปหาที่พักหลบแดดกันเสียก่อนดีกว่านะเดี๋ยวค่อยกลับมาขึ้นรถอีกทีแถวนี้น่าจะพอมีศาลาริมทางอยู่บ้างก็ดีเหมือนกันแต่พอเดินออกมากลับไม่มีศาลาริมทางอย่างที่คาดไว้เลยสักหลังชายวัยกลางคนจึงเสนอความคิดขึ้นมาว่าสงสัยคงไม่มีศาลาริมทางแถวนี้เป็นแน่เรานั่งพักกันที่ใต้ร่มไม้นี่แทนก็แล้วกันจะดีหรือท่านเหตุใดจะไม่ดีในเมื่อสิ่งที่เราต้องการที่แท้จริงนั้นมิใช่ศาลาริมทางแต่ที่เราต้องการที่แท้จริงคือร่มเงาที่ให้ได้พักหลบแดดซึ่งต้นไม้ก็ให้สิ่งนั้นแก่เราได้เหมือนกันมิใช่หรือดุจดั่งสายลมแห่งปัญญาได้พัดผ่านเข้ามาบัณฑิตหนุ่มเมื่อได้ฟังดังนั้นพลันเขาก็ฉุกคิดถึงคำพูดของเฉินกุ้ยเซียงที่ว่าคนเรานั้นมักไม่ได้แสวงหาในสิ่งที่ตนต้องการอย่างแท้จริงข้าเข้าใจทุกอย่างอย่างท่องแท้แล้วเขาจึงได้หันไปเอ่ยกับชายวัยกลางคนว่าท่านลุงแท้จริงแล้วสิ่งที่ท่านต้องการนั้นมิใช่บ้านหลังใหญ่รถม้าคันงามหรือทรัพย์สินเงินทองเหล่านั้นเลยอ้าวทำไมท่านจึงกล่าวเช่นนั้นถ้านั่นไม่ใช่สิ่งที่ข้าต้องการแล้วข้าจะต้องการอะไรอย่างนั้นหรือบัณฑิตจึงได้อธิบายเพิ่มเติมว่าสิ่งที่ท่านกล่าวมานั้นเป็นเพียงเปลือกนอกสิ่งที่ท่านต้องการอย่างแท้จริงนั่นก็คือความสุขที่จะได้จากบ้านหลังใหญ่รถม้าคันงามหรือทรัพย์สินเงินทองเหล่านั้นต่างหากซึ่งแท้จริงแล้วความสุขเหล่านั้นก็มิจำเป็นว่าจะต้องมาจากสิ่งเหล่านั้นเสมอไปความสุขนั้นอาจจะมาจากหนทางอื่นหรือรูปแบบอื่นก็ย่อมได้ชายวัยกลางคนเมื่อได้ฟังก็ได้ฉุกคิดเขาจึงเอ่ยขึ้นมาว่าเราอยากได้เพียงความสุขจากสิ่งเหล่านั้นอย่างนั้นหรือหากเราได้รถม้าคันงามแต่ถ้ารถม้าคันนั้นทำให้เกิดอุบัติเหตุเราก็คงจะไม่อยากได้รถม้าคันนั้นอย่างแน่นอนข้าเข้าใจแล้วที่ผ่านมาเพราะข้ายึดติดในรูปแบบของความสุขที่ตนเองสร้างไว้คิดแต่ว่าความสุขต้องมาจากสิ่งนั้นสิ่งนี้เท่านั้นจึงทำให้มองข้ามความสุขที่ตนเองมีอยู่แล้วไปภรรยาของข้าเคยบอกอยู่เสมอว่าเราเองก็มีความสุขดีอยู่แล้วแต่ข้าก็มิเข้าใจบัดนี้ข้าได้เข้าใจอย่างท่องแท้แล้วเช่นกันขณะนั้นก็ได้มีเสียงตะโกนมาจากคนขับรถม้าว่าข้าว่าเราคงต้องเดินทางกลับเสียแล้วล่ะรู้สึกว่าหนทางเส้นนี้คงจะมิสามารถเดินทางผ่านไปได้แล้วในวันนี้บัณฑิตหนุ่มได้ยินดังนั้นจึงได้หันมาเอ่ยกับชายวัยกลางคนว่าเสียดายจริงๆท่านลุงวันนี้ท่านคงไม่มีโอกาสที่จะได้ไปขอคำชี้แนะจากท่านนักพรตเฉินกุ้ยเซียงเสียแล้วแหละชายวัยกลางคนได้ยินดังนั้นก็ได้เอ่ยตอบอย่างอารมณ์ดีว่ามิมีสิ่งใดต้องเสียดายเลยเพราะสิ่งที่ข้าต้องการที่แท้จริงก็คือการได้ไขข้อคับข้องในจิตใจซึ่งข้าก็ได้รับจากท่านมาเรียบร้อยแล้วจริงอย่างที่ท่านพูดการมองสรรพสิ่งที่แก่นแท้สำคัญอย่างนี้นี่เองและแล้วทั้งบัณฑิตและชายวัยกลางคนก็ต่างพากันหัวเราะอย่างเป็นสุขใจปัญญายุทธจากเรื่องนี้อย่ายึดติดกับรูปแบบหรือเปลือกนอกของความสุขเพราะแท้จริงแล้วความสุขนั้นเกิดขึ้นได้จากหลายรูปแบบหลายแนวทางเราอาจจะพลาดในสิ่งที่หวังหรืออาจจะยังไปไม่ถึงเป้าหมายแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่สามารถมีความสุขได้อยากมีความคิดที่แกร่งกล้าต้องฝึกปรือปัญญายุทธโปรดกดติดตาม YouTube ปัญญายุทธและ Facebook ปัญญายุทธ